ในคลิปนี้พี่เต้รีวิวเก็บเสียง 10/22 นะครับล็อตล่าสุดในล็อตนี้มีดีไซน์ใหม่นะครับงานสวยจริงๆนะครับรอบนี้ท่อตัวนี้เป็นของน้องคนหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวรีวิวให้แล้วก็เสร็จแล้วก็จะจัดส่งไปให้เลยนะครับสโคปที่พี่เต้ใช้วันนี้จะเป็นสโคปยิงเร็ว 8x นะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่แมทกับระยะยิงเท่าไหร่นะครับเพราะเรายิงกัน78เมตรนะครับในคลิปก่อนๆนั้นเราฟังเสียงจากจุดที่ยิงนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เราจะฟังเสียงจากจุดของผู้ถูกยิงบ้างนะครับนัดแรกขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึงนะครับเพราะว่าสโคปยิงเร็วตัวนี้พี่เต้ไปยิงที่25เมตรมานะครับขอนัดเดียวครับตั้งกล้อง